เสียงลมพัดยอดไม้เบาๆผสมกับเสียงจักจั่นเรไรยามค่ำคืนในป่าลึกให้ความรู้สึกสงบแต่หนักอึ้งหลังจากเหตุการณ์ขับไล่กลุ่มพรานและคนเมืองผู้ละโมบออกจากเขตป่าศักดิ์สิทธิ์ได้สำเร็จทว่าในจิตของสมิงยอดผู้พิทักษ์ผืนป่าก็ไม่ได้สงบสุขตามพงไพรไปด้วยภาพความชั่วร้ายดวงตาที่หิวโหยด้วยความโลภและซากสัตว์ป่าที่ถูกเข็นฆ่าอย่างทารุณยังคงแจ่มชัดอยู่ในมโนสำนึกความแค้นยังคงลุกโชนมันไม่ใช่ความแค้นส่วนตัวแต่เป็นความเครียดแค้นแทนผืนป่าและเหล่าสรรพสัตว์ที่ไร้ทางสู้ถ้ากูไม่ตัดรากถอนโคนพวกรนหาที่ตายพวกนี้มันก็ต้องหวนกลับมาอีกครั้งหน้าป่าและสัตว์ป่าอาจจะไม่โชคดีแบบนี้เมื่อเจ้าป่าตัดสินใจชะตาของพวกคนบาปจึงถูกขีดเส้นตายยอดลุกขึ้นจากอาสนะวิปัสสนาดวงตาสีอำพันวาวโรดขึ้นท่ามกลางความมืดเขาเร่งรุดไปหาเจ้าธงเสือหนุ่มคู่กายเพื่อแจ้งความจำนงในการเดินทางออกนอกเขตห่วงห้ามธงเอ็งเตรียมตัวให้พร้อมคืนนี้ข้าจะไปปิดบัญชีเลือดที่หมู่บ้านชายดงเจ้าธงไม่รีรอขันอาสาขอติดตามไปด้วยทันทีขณะที่กำลังจะออกเดินทางร่างมหึมาของพญาช้างเผือกสหายคู่บารมีก็ปรากฏขึ้นช้างเผือกพ่นลมหายใจแรงแสดงความจำนงขอร่วมศึกแต่สมิงยอดกลับยกมือขึ้นห้ามสหายข้าศึกครั้งนี้ไม่ใช่การปกป้องป่าแต่เป็นการตามไปชำระความแค้นนอกเขตเจ้าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์จงอยู่ที่นี่เพื่อดูแลผืนป่าแทนข้าครั้งนี้ข้าจะไปกับเจ้าธงเพียง2 คนเท่านั้นช้างเผือกยอมรับคำสั่งสงบนิ่งลง2 สมิงจึงมุ่งหน้าออกจากป่ามุ่งสู่หมู่บ้านชายดงชะตาของมนุษย์ผู้ละโมบกำลังจะถึงการวิบัติเสียงลมพัดตีสังกะสีหลังคาบ้านผู้ใหญ่แสงดังแกรกแกรกเสียงหมาบ้านเห่าหอนโหยหวนเป็นทอดๆที่บ้านของผู้ใหญ่แสงหัวหน้าหมู่บ้านชายดงนี่คือที่กบดานของพวกคนโลภที่รอดชีวิตมาได้บรรยากาศเป็นไปอย่างอึมครึมพวกมันกำลังช่วยกันปฐมพยาบาลพันแผลกันอยู่อย่างทุลักทุเลหน้าตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเครียดแค้นทว่าในเสี้ยววินาทีนั้นอากาศรอบข้างก็พลันเปลี่ยนไปลมเย็นเยียบพัดมาอย่างเฉียบพลันราวกับพายุวิญญาณมาเยือนกลิ่นอายความตายแผ่ซ่านไปทั่วบ้านผู้ใหญ่แสงเสียงหมาบ้านทุกตัวหยุดเห่าฉับพลันพร้อมเสียงครางหงิงและเสียงฝีเท้าหมาวิ่งกรูเข้าไปแอบใต้ถุนบ้านหางตกกันหมดหมอผีดำผู้มีอาคมร้ายกาจที่สุดในกลุ่มพลันลุกขึ้นยืนด้วยความตกตะลึงใบหน้าถอดสีเหงื่อแตกพล่านมันสะบดออกมาด้วยความหวาดหวั่นที่ยากจะเก็บกั้นไม่เป็นไปได้กูก็ลงอาคมสะกดไว้หมดแล้วไม่ใช่ว่าพวกสมิงยอดมันออกจากป่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้นี่ใช่นะทำไมกูถึงสัมผัสได้ถึงกลิ่นสาบสมิงที่นี่ยังไม่ทันที่หมอผีดำจะหลุดจากภวังค์กระแสจิตอันทรงพลังและอมฤตของสมิงยอดก็กระแทกเข้ามาในหัวของมันโดยตรงเสียงกระแสจิตก้องกังวานในหัวเหมือนเสียงก้องจากนรกสมิงดำมึงคงสงสัยละสิว่าทำไมกูถึงออกจากป่าศักดิ์สิทธิ์ได้แต่กูไม่เคยบอกมึงนะว่ากูอยู่ได้แค่ในป่าพวกกูไปได้ทุกที่ที่มีเงาของความชั่วร้ายแล้ววันนี้กูจะมาเอาชีวิตพวกมึงทุกคนเสียงหมอผีดำตะโกนลนลานพร้อมเสียงอาวุธถูกขึ้นลำปืนระงมบานเฮ้ยทุกคนระวังตัวพวกสมิงตามมาแล้วถือปืนถือมีดไว้หมอนี่มาเพื่อเอาชีวิตพวกเราชาติชายหนุ่มผู้ละโมบตัวตั้งตัวตีได้ยินดังนั้นถึงกับตะลึงงันปืนไรเฟิลในมือสั่นระริกมันยังไม่ทันได้ทำอันใดกลิ่นสาบสางที่รุนแรงราวกับความตายเดินได้ก็ลอยมาเตะจมูกพวกมันทุกคนต้นไม้รอบบ้านผู้ใหญ่แสงหักโครมใหญ่เสียงสังกะสีถูกกระชากดังลั่นกลางลานบ้าน
ร่างของยอดที่อยู่ในร่างมนุษย์ครึ่งสมิงที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อและรอยสักอาคมเคียงข้างด้วยสมิงธงเสือโคร่งยักษ์ลายพาดกลอนขนาดมหึมาสมิงยอดสยะยิ้มอำมหิตดวงตามองลงมาที่กลุ่มคนบาปไม่ต่างจากมองซากศพเตรียมตัวชดใช้กรรมด้วยเลือดของพวกมึงทั้งหมดเสียงคำรามดังกึกก้องป่าพร้อมกับการกระโจนสายโครงดังเสียงเนื้อฉีกขาดและเสียงกรีดร้องโหยหวนดังระงมบทสังหารเริ่มขึ้นสมิงทั้งสองไม่เว้นแม้กระทั่งพรานเท่าหรือลูกสมุนหน้าไหนพวกสมิงยอดไม่ได้มาล่าเพื่อกินแต่มาเพื่อชำระแขนสมิงยอดตรงเข้าตะปบชาติชายที่กำลังจะหลั่นกระสุนแรงเล็บสมิงฉีกกระชากทั้งปืนและร่างของมนุษย์จนขาดเป็น2 ท่อนในคราเดียวเสียงปืนยิงมั่วซั่วสลับเสียงร้องโหยหวนด้วยความหวาดกลัวเจ็บปวดและเสียงฉีกเนื้อในขณะที่สมิงยอดไล่ล่าลูกสมุนและผู้ใหญ่แสงเสือธงก็ได้จังหวะทองมันตรงเข้าขยำหมอผีดำศัตรูคู่อาฆาตที่เคยใส่ร้ายตนแรงกัดและกรงเล็บตะปบฉีกกระชากร่างของหมอผีร้ายจนสาแก่ใจเสียงคำรามแห่งความแค้นของธงกลบเสียงกรีดร้องของหมอผีดำไปจนหมดสิ้นการแก้แค้นได้สมบูรณ์เสร็จสิ้นลงแล้วเสียงคำรามโฮกสุดท้ายของเสือธงเมื่อแก้แค้นสำเร็จเสียงเงียบลงเหลือแต่เสียงลมพัดเบาๆบรรยากาศป่าศักดิ์สิทธิ์ยามรุ่งสางสงบนิ่งมีแสงแดดอ่อนๆพาดผ่านหลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่บ้านชายดงจนหมดสิ้น2 สมิงก็กลับเข้าป่าศักดิ์สิทธิ์ดังเดิมสมิงยอดกลับมานั่งกรรมฐานในถ้ำเร้นลับเช่นเคยแต่ครั้งนี้ใบหน้าของเขาไม่ได้มีความโกรธแค้นอีกต่อไปมีแต่ความสงบนิ่งและยอมรับในผลกรรมที่ตนได้กระทำลงไปแม้จะเป็นการปกป้องป่าแต่การพรากชีวิตผู้อื่นนอกจากสัญชาตญาณสัตว์ป่าแล้วถือเป็นบาปกรรมที่ผู้บำเพ็ญพรตต้องชดใช้บาปครั้งนี้กูจะชดใช้ด้วยตบะทั้งหมดที่กูมีเพื่อรักษาสมดุลของผืนป่าแห่งนี้ต่อไปเรื่องราวการชำระบาปที่หมู่บ้านชายดงกลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านย่านนั้นต่างพากันเล่าขานถึงความอาถรรพ์ของป่าศักดิ์สิทธิ์และสมิงผู้พิทักษ์ที่พร้อมจะออกมาจากเงามืดเพื่อลงทันผู้ที่มีจิตละโมบโดยไม่สนว่ามันจะเป็นใครหรืออยู่ที่ไหนจบภาคเสียงคำรามแห่งพงไพรขอบคุณที่รับฟังสมิงยอดภาคเสียงคำรามแห่งพงไพรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อติดตามตอนต่อไป